เคยสงสัยไว้ค่ะว่าเวลาที่เราตั้งใจรักษาศีลและฝึกสมาธิไปเรื่อยๆปลายทางของมันจะไปจบที่ตรงไหนและเราจะเช็คแผนที่การเดินทางของจิตใจได้อย่างไรว่าตอนนี้เราอยู่ขั้นไหนของการปฏิบัติแล้วยินดีต้อนรับสู่ The Master's Decode ถอดรหัสปรมาจารย์ค่ะในการถอดรหัสครั้งนี้ของซีรีส์วิปัสสนาภาวนาในพระไตรปิฎกตอนที่ 10เราจะขยับเข้าไปใกล้ความจริงอันสูงสุดอีกขั้นจากคำสอนของดร.สุพีทุมทองวันนี้ AI จะพาไปถอดรหัสความลับเรื่องลำดับสภาวะธรรมและความบริสุทธิ์มาดูกันค่ะว่าการเจริญวิปัสสนาจะค่อยๆชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ไปทีละเปราะอย่างไรและผลลัพธ์จากการที่เรามองเห็นว่าทุกสิ่งเป็นแค่รูปธรรมและนามธรรมจะนำไปสู่อะไรเตรียมแผนที่ดูจิตของทุกคนให้พร้อมแล้วไปถอดรหัสด้วยกันค่ะสวัสดีครับเป็นภารกิจที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับวันนี้ใช่ค่ะคือสำหรับภารกิจหลักในการเจาะลึกครั้งนี้เรามีบันทึกการบรรยายของอาจารย์สุพีทุมทองที่เจาะลึกเนื้อหาจากพระไตรปิฎกมาเป็นเข็มทิศนะคะเป้าหมายหลักของเราเลยก็คือการกางแผนที่ดูจิตเพื่อทำความเข้าใจกลไกการทำงานของมันว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราเพิ่งตั้งไข่ฝึกฝนกันเนี่ยไปจนถึงเป้าหมายสูงสุดคือนิพพานจิตของเราต้องเดินผ่านสถานีอะไรบ้างเป็นแผนที่ที่สำคัญมากครับเพราะว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่เห็นภาพรวมหรือไม่ได้กางแผนที่ให้มันชัดเจนเราอาจจะเผลอเดินวนอยู่ในเขาวงกฏเดิมๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับจริงค่ะสิ่งที่อาจารย์สุพีได้บรรยายไว้เนี่ยคือการหยิบยกข้อมูลจากพระไตรปิฎกมาเรียบเรียงให้เห็นถึงเหตุและผลครับว่าสภาวธรรมแต่ละข้อเชื่อมโยงกันเป็นระบบยังไงคือธรรมะไม่ใช่การท่องจำข้อเนอะแต่มันเป็นกลไกทางธรรมชาติที่มันส่งผลกระทบถึงกันอย่างแยกไม่ออกเลยครับโอเคค่ะเอาล่ะเรามาแยกแยะเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะก่อนที่เราจะออกเดินทางไปบนแผนที่นี้เนี่ยเราคงต้องเคลียร์กันให้ชัดๆก่อนว่าตัวเราที่กำลังจะออกเดินทางเนี่ยแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ใช่ครับอันนี้จุดเริ่มต้นเลยครับคือในบันทึกการบรรยายนะคะมีผู้ฟังในคลาสของอาจารย์สุพีถามถึงประโยคเด็ดของท่านวชิราภิกษุณีที่กล่าวไว้ว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับเอาจริงๆนะคะพอแพรได้ยินประโยคนี้เนี่ยยอมรับตรงๆว่าแอบรู้สึกหดหู่นิดนึงนะคะเข้าใจได้ครับแบบว่าเหมือนชีวิตนี้มันมืดมนจังเลยไม่มีอะไรดีๆหรือสวยงามเกิดขึ้นเลยหรือยังไงทำไมถึงมีแต่ทุกข์ล่ะคะเป็นความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นกับหลายคนเลยครับเวลาได้ยินประโยคนี้แต่ว่าถ้าเราลองมองลึกลงไปในกลไกของมันจริงๆคำว่าทุกข์ในบริบทของท่านวชิราภิกษุณีเนี่ยท่านไม่ได้แปลว่าความรู้สึกเศร้าหมองร้องไห้เสียใจหรือว่าความเจ็บปวดทางอารมณ์แบบที่พวกเราใช้กันในชีวิตประจำวันนะครับไม่ใช่อารมณ์เศร้าหรอคะไม่ใช่ครับแต่ท่านกำลังพูดถึงขันธ์ห้าหรือพูดง่ายๆคือกลุ่มของรูปธรรมและนามธรรมที่มันปรุงแต่งขึ้นมาครับแบบนี้นี่เองเพื่ออธิบายกลไกนี้ให้เห็นภาพชัดๆนะครับอาจารย์สุพีได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเรื่องส่วนประกอบของรถยนต์หรือในภาษาบาลีเราใช้คำว่าอังคสัมภาราครับลองนึกภาพตามช้าๆนะครับสมมุติว่าเราเดินเข้าไปในโรงรถเราเห็นล้อวางอยู่มุมหนึ่งเห็นตัวถังโครงเหล็กวางอยู่อีกมุมหนึ่งมองเห็นภาพค่ะมีเครื่องยนต์มีเบาะนั่งมีพวงมาลัยแยกชิ้นกันอยู่ถามว่าในชิ้นส่วนที่กองอยู่เหล่านั้นเนี่ยมีชิ้นไหนไหมครับที่เราชี้แล้วเรียกมันว่ารถก็ไม่มีนะคะมันก็คือล้อก็คือเบาะคือเครื่องยนต์ที่วางแยกกันอยู่ถูกต้องเลยครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาชิ้นส่วนทั้งหมดนี้มาประกอบเข้าด้วยกันขันน็อตเชื่อมต่อระบบต่างๆเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์เราถึงเกิดสมมุติบัญญัติขึ้นมาแล้วก็ชี้ไปที่สิ่งนั้นว่านี่คือรถคือต้องประกอบกันก่อนถึงจะเรียกว่ารถใช่เลยครับกลไกของชีวิตมนุษย์ก็ทำงานแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับเมื่อขันธ์ห้าซึ่งมันประกอบไปด้วยรูปก็คือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกสัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความคิดปรุงแต่งและวิญญาณก็คือการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจค่ะพอทั้ง5อย่างนี้มาประกอบกันใช่ครับพอมาประกอบเข้าด้วยกันและทำงานประสานกันเราจึงสมมุติเรียกกลุ่มก้อนกระบวนการนี้ว่าสัตว์หรือบุคคลหรือตัวเรานี่แหละครับโหชัดเจนเลยค่ะดังนั้นเมื่อเรากลับไปที่ประโยคของท่านวชิราภิกษุณีเนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดและดับอยู่ตลอดเวลาในทุกๆเสี้ยววินาทีมันไม่ใช่นายกหรือนางคอที่ไหนเลยครับ
แต่เป็นขันธ์ห้าใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ มันเป็นเพียงกลุ่มก้อนของกระบวนการขันธ์ห้าหรือสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ตามธรรมชาติของมันเท่านั้นเองครับ มันมีเหตุปัจจัยมันก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็เสื่อมสลายดับไป นอกเหนือจากวงจรการเกิดดับของขันธ์ห้านี้แล้ว มีเพียงสภาวะเดียวเท่านั้นที่อยู่นอกเหนือสมมุติและไม่มีการเกิดดับ นั่นก็คือพระนิพพานครับ อือหือพอฟังกลไกนี้แล้วจากที่ตอนแรกแพรรู้สึกหดหู่นะคะ กลายเป็นว่ามันปลดล็อกความรู้สึกไปเลยค่ะ อ่ะฮะ ยังไงบ้างครับ ก็คือถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดดับมันไม่ใช่ตัวเรา มันก็แปลว่าความโกรธความเศร้าหรือความผิดหวังที่เกิดขึ้น มันก็ไม่ใช่ของเราสิคะ มันเป็นแค่ระบบขันธ์ห้าที่กำลังทำงานตามเหตุปัจจัยของมัน ถูกต้องที่สุดเลยครับ มันแค่ทำหน้าที่ของมัน ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่ารถยนต์คันนี้ หรือขันธ์ห้านี้มันทำงานอย่างไรคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะจัดการกับระบบนี้เพื่อเดินทางไปสู่ความหลุดพ้นได้อย่างไรคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือในบันทึกเนี่ยอาจารย์สุพีได้ยกข้อมูลจากคัมภีร์ปริวารในวินัยปิฎกมาอธิบายแผนที่เส้นทางนี้แพรว่ามันเหมือนกับการที่เราเรียงโดมิโนเลยค่ะ คือถ้าเราวางชิ้นแรกถูกองศา ชิ้นต่อๆไปมันก็จะส่งแรงกระแทกให้ล้มตามกันไปเองอย่างสวยงาม อยากให้ช่วยเล่าให้ผู้ฟังหน่อยค่ะว่าโดมิโน14 ขั้นตอนนี้ มันมีกลไกส่งต่อกันยังไงทำไมมันถึงทำงานอัตโนมัติได้ขนาดนั้นคะ อุปมาเรื่องโดมิโนของทางรายการนี้อธิบายกลไกทางจิตได้ดีที่สุดเลยครับ คือในคัมภีร์ปริวารท่านอธิบายลำดับสภาวธรรมไว้ 14 ขั้นตอน ซึ่งมันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เป็นเหตุและผลต่อเนื่องกันเลยครับ โดมิโนชิ้นแรกสุดที่สำคัญมากก็คือ วินัยหรือการรักษาศีลครับ อืมวินัยเหรอคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันคือการบังคับหรือเปล่า ใช่ครับ คนมักจะมองว่าวินัยคือการบังคับ แต่ในทางธรรมเนี่ยวินัยมีไว้เพื่อสังวรหรือการสำรวมระวังครับ มันคือการปิดกั้นไม่ให้กิเลสไหลเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ อ๋อ เป็นเหมือนรั้วป้องกัน ใช่ครับ และเมื่อเราสังวรได้ดี เราไม่ไปละเมิดใคร ไม่ทำผิดศีล โดมิโนชิ้นต่อไปมันก็จะทำงานทันทีเลยครับ นั่นคือเกิดสภาวะอวิปปติสาร ซึ่งแปลว่าความไม่เดือดร้อนใจครับ เดี๋ยวนะคะ ขอเจาะตรงนี้นิดนึงค่ะ ทำไมการที่เราแค่ไม่ได้ทำผิด ถึงกลายมาเป็นสภาวะธรรมที่สำคัญขั้นต่อไปได้ล่ะคะ เพราะว่าในทางจิตวิทยาของพุทธศาสนาเนี่ย เวลาที่เราโกหกหรือทำร้ายใคร จิตใต้สำนึกเราจะเกิดความหวาดระแวงครับ เราต้องคอยสร้างเรื่องมาปกปิด ต้องคอยกังวลว่าเฮ้ยใครจะจับได้ไหม อือหือ จริงด้วยค่ะ มันจะมีความกังวลลึก ความกังวลเนี่ยแหละครับ คือไฟที่เผาจิตใจ แต่พอเรามีวินัย เราไม่มีชนักติดหลัง จิตมันจะรู้สึกโล่ง สบาย ปลอดโปร่งเลยครับ ความโล่งใจที่ไม่มีเรื่องเดือดร้อนเนี่ยแหละครับ คืออวิปปติสาร ๆ โห เห็นภาพเลยค่ะ แล้วยังไงต่อคะ และเมื่อจิตปราศจากความกังวลแล้ว โดมิโนชิ้นที่ 3 ก็จะล้มตามมาครับ คือเกิดปราโมทย์หรือความเบิกบานใจแช่มชื่นใจ พอจิตเบิกบานมันจะส่งต่อพลังงานให้เกิดปีติครับ คือความอิ่มเอมใจซาบซ่านใจ อ่ะฮะ ประโมทย์แล้วก็ปีตินะคะ ใช่ครับ แล้วปีตินี้เองจะไปหล่อเลี้ยงให้เกิดปัสสัทธิ คือความสงบระงับทางกายและใจ แบบไม่กระสับกระส่ายไม่ทุรนทุรายครับ และเมื่อกายใจสงบระงับอย่างเต็มที่ สิ่งที่ผุดขึ้นมาคือ สุขครับ เป็นความสุขที่ประณีต ปราศจากการเจือปนของกิเลส อืม เป็นความสุขที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก และความสุขตัวนี้เนี่ยแหละครับ ที่เป็นฐานรากที่แข็งแกร่งที่สุด ในการทำให้เกิดสมาธิครับ โห ตรงนี้ล่ะค่ะที่แพรรู้สึกว้าวมาก น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ๆ มากค่ะ คือตัวเรามักจะติดภาพจำว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อจะเข้าถึงสมาธิเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องเคร่งเครียด ต้องอดทน นั่งหลังขดหลังแข็ง กัดฟันทนความเจ็บปวดอะไรแบบนี้ แต่จากกลไกโดมิโนที่คุณอธิบายมา มันกลายเป็นว่าศาสนาพุทธสอนให้เราเข้าถึงสมาธิด้วยความสุข ใช้ความสุขเป็นตัวหล่อเลี้ยงให้จิตตั้งมั่น เป็นความเข้าใจที่ตรงประเด็นมากเลยครับ สมาธิที่ถูกต้องหรือสัมมาสมาธิเนี่ยไม่ได้เกิดจากการกดข่มจิตใจอย่างตึงเครียดเลยนะครับ แต่เกิดจากจิตที่อิ่มเอมและมีความสุขต่างหาก อ๋อ คือพอมีความสุขแล้วมันก็ไม่อยากไปไหนใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เมื่อจิตมีความสุข มันจะไม่อยากวิ่งไปหาอารมณ์อื่น มันจึงตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เองตามธรรมชาติเลยครับ แล้วพอโดมิโนล้มมาถึงขั้นสมาธิแล้ว จิตที่มีกำลังมากพอ มันจะล้มโดมิโนเข้าสู่ฝั่งของปัญญาครับ เข้าสู่ปัญญาแล้วสเต็ปต่อไปคืออะไรคะ เริ่มจากเกิดยถาภูตญาณทัศนะครับ
คือการมองเห็นความจริงว่าขันธ์ห้ามันเป็นแค่กระบวนการเกิดดับ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์พอจิตเห็นความจริงชัดเจนปุ๊บก็จะเกิดนิพพิดาคือความเบื่อหน่ายครับ เบื่อหน่ายนี่คือแบบรำคาญหรือเปล่าคะเอ่เบื่อหน่ายในที่นี้ไม่ใช่รำคาญนะครับ แต่เหมือนกับว่าเราเคยหลงกลมายากลมาตลอดชีวิต แล้ววันหนึ่งเราจับทริคได้ว่าเขาเล่นยังไง เราก็เลิกตื่นเต้น เลิกหลงไหล นั่นแหละครับ คือนิพพิดา อ๋อเหมือนหมดความน่าสนใจไปเลย ใช่ครับ จากนั้นจิตจะพัฒนาไปสู่วิราคะ คือคลายความกำหนัดยึดติดนำไปสู่วิมุตติ คือหลุดพ้นจากกิเลส แล้วก็ตามมาด้วยญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว จนกระทั่งโดมิโนชิ้นสุดท้ายล้มลง นั่นคืออนุปาทาปรินิพพานครับ หรือการดับสนิทโดยหมดเงื่อนไข หมดเหตุปัจจัยในการเกิดอีกต่อไปโดยประการทั้งปวงครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมากๆค่ะ แผนที่โดมิโน14 ขั้นที่ฟังมาเมื่อสักครู่เนี้ยมันดูเป็นเส้นทางบวกๆที่สวยงามมากเลยนะคะ แบบว่าจากวินัยไปสู่ความไม่เดือดร้อนใจ ไปสู่ความสุขไปสู่สมาธิ ใช่ครับ ฟังดูสมูทมาก แต่ว่าในโลกความเป็นจริงพวกเรามักจะหลงทางวนเวียนอยู่ในเขาวงกฏที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท หรือวงจรแห่งการเกิดทุกข์แพทย์สังเกตเห็นจากข้อมูลของอาจารย์สุพีว่า ในสายที่ทำให้เกิดทุกข์เนี่ยจากอวิชชาทำให้เกิดสังขารไล่ไปเรื่อยๆจนจบที่ทุกข์แต่ตัวที่เชื่อมให้คนเราพลิกกลับไปสู่สายแห่งการหลุดพ้นได้เนี่ยกลับเป็นตัวความทุกข์เสียเอง อืม เป็นจุดสังเกตที่แหลมคมมากครับ เดี๋ยวนะคะขอแย้งนิดนึงค่ะ คือในชีวิตจริงเนี่ยคนเราเจอความทุกข์แสนสาหัสกันเยอะแยะเลยนะคะ อกหักตกงานล้มละลาย แต่หลายคนเขาก็ไม่ได้เกิดศรัทธาในธรรมะนะคะ เขาอาจจะซึมเศร้า หรือโกรธแค้นโลก โทษโชคชะตาไปเลยก็ได้ทำไมความทุกข์ในบริบทนี้ถึงถูกบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของศรัทธาได้ล่ะคะ กลไกมันต่างกันตรงไหนเอ่ย เป็นการตั้งคำถามที่เฉียบขาดและจับประเด็นได้ลึกซึ้งมากครับ อันนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของวิวัฒนาการทางจิตเลยครับ อาจารย์สุพีได้ถอดรหัสกลไกนี้จากคัมภีร์สังยุตตนิกาย นิทานวรรคไว้อย่างน่าทึ่งเลยครับ เป็นยังไงคะ คือความทุกข์ทั่วไปที่ทำให้คนโกรธหรือซึมเศร้าเนี่ย เป็นเพราะเขายังรู้สึกว่าเขายังจัดการมันได้ครับ เขาเลยพยายามหาวิธีแก้แค้น หรือหาทางชดเชยทางโลกีอยู่ อ๋ออ๋อคือยังมีหวังแบบผิดๆอยู่ ใช่ครับ แต่ความทุกข์ที่เป็นจุดเปลี่ยนในพระสูตรนี้เนี่ย มันคือสภาวะที่ขันธ์ห้าถูกบีบคั้นด้วยความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย จนถึงขีดสุดครับ เป็นขีดสุดที่มนุษย์ตระหนักได้อย่างหมดจดเลยว่า โลกใบนี้อำนาจเงินทอง หรือแม้แต่ร่างกายนี้มันควบคุมไม่ได้เลย ไม่มีทางออก ไม่มีที่พึ่งอื่นใดในทางโลกีที่แท้จริงได้เลย แบบว่าถึงทางตันของจริงเลยใช่ไหมคะ ครับวินาทีที่ความทุกข์บีบคั้นจนกำแพงแห่งความหลงผิดว่าเราควบคุมชีวิตได้มันพังทลายลง นั่นแหละครับจะเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จิตยอมจำนนต่อโลกียะ และพลิกกลับมามองหาทางรอดนอกระบบ ซึ่งนั่นก็คือการเปิดใจยอมรับ และเกิดสิ่งที่เรียกว่าศรัทธาครับ โห อ๋อกลไกมันคือการพังทลายของอีโก้และการหลงผิดว่าเราคอนโทรลได้นี่เอง เป๊ะเลยครับ พอระบบเดิมมันถึงทางตัน จิตเลยต้องหาทางออกใหม่ ซึ่งก็คือศรัทธาในปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านี่เอง ถูกต้องเลยครับ มันเป็นศรัทธาที่หันหลังกับวิถีโลกิยะแบบเดิมๆเลย จุดนี้แหละที่เราเรียกว่า เป็นจุดพลิกผันจากวัฏฏะหรือการวนเวียนอยู่ในโลก สู่วิวัฏฏะคือการหมุนออกจากวงจรโลกครับ ฟังดูทรงพลังมากเลยค่ะ และเมื่อศรัทธานี้เกิดขึ้นอย่างแรงกล้าเนี่ย มันจะไปทำหน้าที่เป็นโดมิโนชิ้นแรก แทนที่วินัยในแบบเดิมเลยครับ มันจะกระตุ้นให้เกิดปราโมทย์ปีติ สุข สมาธิ ไล่ระดับปัญญาไปจนถึงการเกิดขยายาน ซึ่งก็คือญาณอย่างรู้ว่ากิเลสสิ้นไปแล้ว ฮะ สรุปก็คือ ธรรมชาติออกแบบให้ความทุกข์ขั้นสุดนั่นแหละครับ เป็นแรงถีบตัวหรือเป็นสปริงโบร์ดให้เรากระโดดหลุดพ้นออกมาจากบ่อโคลนครับ เป็นกลไกทางจิตวิทยาที่ล้ำลึกมากจริงๆค่ะ ทำให้เรามองความทุกข์ในชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะคะ มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือปุ่มสตาร์ทของกระบวนการหลุดพ้นเลย ใช่ครับ เป็นปุ่มสตาร์ทที่สำคัญมาก ทีนี้ตอนนี้เราเห็นภาพรวมของเส้นทางแล้ว เห็นปุ่มสตาร์ทแล้ว แต่เพื่อไม่ให้หลงทางระหว่างที่กำลังเดินอยู่ในแผนที่นี้ เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเรากำลังเดินมาถูกทาง เป็นเรื่องที่นักปฏิบัติต้องหมั่นเช็คเลยครับ ใช่ค่ะ เพราะเอาจริงๆ ในวงการนักปฏิบัติเนี่ย บางคนรักษาศีลมาเป็น10 ปี กินมังสวิรัติ
เป๊ะมาก แต่จิตใจยังเต็มไปด้วยความหงุดหงิดขี้รำคาญ หรือบางคนทำสมาธิจนนิ่งสงบเก่งมากๆ แต่พอออกจากสมาธิปุ๊บก็ยังหลงยึดติดในอัตราตัวตนว่าฉันเก่งกว่าใคร เราจะใช้อะไรเป็นตัวชี้วัด หรือเป็นเช็คพอยต์ว่าเรากำลังก้าวหน้าไปจริงๆคะไม่ใช่แค่วิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่ได้ไปไหน ถ้าเปรียบการปฏิบัติธรรมเป็นการเดินทางนะครับ อาจารย์สุพีได้นำเสนอเช็คพอยต์สำคัญจากรถวินีตสูตร ที่เรียกว่าวิสุทธิ 7 หรือความบริสุทธิ์ 7 ขั้นครับ วิสุทธิ7นะคะทำงานยังไงคะ หลักการทำงานของวิสุทธิ 7 มันเฉียบขาดมากตรงที่ มันกำหนดกลไกไว้เลยว่า สถานีหนึ่งมีไว้เพื่อส่งต่อให้กับสถานีถัดไปเท่านั้นครับ เริ่มจากสถานีแรกศีลวิสุทธิ หรือความบริสุทธิ์ของศีล มีไว้เพื่อประโยชน์แก่จิตตวิสุทธิ หรือสมาธิเท่านั้นครับ อ๋อหมายความว่าถ้าเราเคร่งศีลแต่สมาธิไม่เกิด การยึดติดในรูปแบบ หรือเรายังไม่เข้าใจวิธีนำความสงบของศีลมาเป็นฐานให้จิตตั้งมั่น เราก็สอบไม่ผ่านเช็คพอยต์นี้ครับ ชัดเจนเลยค่ะ แปลว่าศีลที่สำเร็จประโยชน์คือศีลที่ส่งผลให้จิตสงบเป็นสมาธิ แล้วสถานีสมาธิล่ะคะ ต้องส่งผลไปที่ไหนต่อ เมื่อเราได้จิตวิสุทธิ หรือจิตที่เป็นสมาธิตั้งมั่นแล้วเนี่ยเช็คพอยต์ต่อไปที่มันต้องส่งพลังไปให้ถึงคือ ทิฏฐิวิสุทธิ หรือความเห็นที่ถูกต้องครับ ความเห็นที่ถูกต้องคือยังไงคะ หมายความว่าเราต้องเอาความนิ่งและความใสของสมาธินั้น มาเป็นแว่นขยายส่องดูความจริง เพื่อทำลายความเห็นผิดที่ยึดติดตัวตนให้ได้ครับ เราต้องแยกแยะให้เห็นถึงระดับโครงสร้างเลยว่า แท้จริงแล้วทุกอย่างประกอบขึ้นจากแค่รูปธรรมและนามธรรมเท่านั้น ไม่มีนายกไม่มีนายขอ อือฮึกลับไปเรื่องรถยนต์ตอนแรกเลย ใช่ครับ ถ้าใครทำสมาธิได้ลึกซึ้งมาก นั่งได้เป็นวันๆแต่พอลืมตาขึ้นมายังรู้สึกว่าฉันเก่งฉันมีตบะเหนือกว่าคนอื่น นั่นแปลว่าสมาธินั้นถูกกิเลสแฮกไปแล้วครับ ยังไม่บรรลุเป้าหมายของมัน โห ถูกกิเลสแฮกคำนี้เห็นภาพเลยค่ะ แล้วอะไรคือตัวการสำคัญที่ทำให้คนเราตกม้าตายไปไม่ถึงเป้าหมายสักทีคะ ตรงนี้มีประเด็นสำคัญมากจากอังคุตตรนิกายที่อาจารย์สุพีเน้นย้ำเลยครับ นั่นคืออันตรายสูงสุดที่ขวางกั้นเส้นทางทั้งหมดนี้ เราเรียกว่ามโนทุจริต โดยเฉพาะตัวหัวโจกที่ชื่อว่ามิจฉาทิฏฐิ หรือความเห็นผิดครับ มิจฉาทิฏฐิมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ลองเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ การปฏิบัติธรรมมันเหมือนการขับรถเดินทาง ศีลที่ดีเหมือนเราเติมน้ำมันเต็มถัง สมาธิที่ดีคือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากๆ ค่ะ แต่มิจฉาทิฏฐิมันคือการที่เราตั้งค่า GPS ผิดทิศตั้งแต่ต้นครับ สมมุติเราจะไปเชียงใหม่ แต่ GPS ชี้ไปทางทิศใต้ ต่อให้คุณมีน้ำมันเต็มถัง เครื่องยนต์แรงแค่ไหน ยิ่งคุณเหยียบคันเร่ง คุณก็ยิ่งหลงทางออกห่างจากเป้าหมายไปไกลเท่านั้นครับ โอ้โห อุปมา GPS นี่ทำให้เห็นภาพความน่ากลัวของความเห็นผิดเลยค่ะ ยิ่งขยันแต่เห็นผิดก็ยิ่งพังทลาย ใช่ครับ มิจฉาทิฏฐิจึงเป็นสิ่งที่มีโทษรุนแรงที่สุดมากกว่าการทำผิดทางกายหรือวาจาเสียอีกครับ เพราะมันบิดเบือนระบบรับรู้ทั้งหมดเลยครับ แล้วทีนี้ถ้าเราตั้ง GPS ถูกทิศแล้วล่ะคะ จิตเราจะเกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างไร ถึงจะค่อยๆ สลัดความหลงผิดออกไปได้ เมื่อ GPS ถูกต้องนะครับ จิตที่ประกอบด้วยสมาธิและปัญญา จะเข้าสู่กระบวนการชำระล้างความหลงผิดอย่างเป็นระบบเลยครับ อาจารย์สุพีอธิบายสภาวธรรมเชิงลึกในช่วงนี้ไว้ 3 ระดับ ซึ่งผมขอค่อยๆ อธิบายกลไกทีละสเต็ปนะครับ ได้เลยค่ะ สภาวะแรกคืออาทินะโว หรือการมองเห็นโทษภัยของสังขารทั้งหลายครับ กลไกของมันเหมือนกับว่า สมมติมีอาหารจานโปรดที่เราชอบกินมากๆวางอยู่ตรงหน้า เรากำลังจะตักเข้าปาก แต่มีคนเอาแว่นตาพิเศษมาให้เราใส่ ฮะ พอใส่ปุ๊บ เราเห็นเลยว่าในอาหารจานนั้นมียาพิษร้ายแรงคลุกเคล้าอยู่เต็มไปหมด ความรู้สึกน่ากินมันจะหายวับไปทันที กลายเป็นความรู้สึกเห็นอันตราย นี่แหละครับคือกลไกของอาทินะโว พอจิตเห็นว่าขันธ์ห้ามีแต่ความเสื่อมสลาย เป็นรังของโรค เป็นของร้อน จิตก็จะถอยห่างออกมาใช่ไหมคะ ใช่ครับ ถอยแบบไม่อยากยุ่งเลย จากนั้นจะเข้าสู่สเต็ปที่ 2 คือ ยาตปริญญา คือการกำหนดรู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงอย่างถ่องแท้ครับ อันนี้ต่างจากสเต็ปแรกยังไงคะ เปรียบเหมือนเราไม่ได้แค่เห็นยาพิษแล้ววิ่งหนีนะครับ แต่เราเอาอาหารจานนั้นเข้าห้องแลบวิเคราะห์จนเข้าใจโครงสร้างทางเคมีของยาพิษนั้น ทะลุปรุโปร่งเลยว่ามันทำงานยังไงทำร้ายเรายังไง นี่คือการรู้แจ้งสภาวะแบบถึงรากถึงโคนครับ โห วิเคราะห์เจาะลึกเลย และเมื่อปัญญาบริบูรณ์ถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยจะนำไปสู่สเต็ปสุดท้ายคือปหานปริญญา คือการรู้จนสามารถละทิ้งและตัดขาดจากกิเลสได้อย่างเด็ดขาดครับ แบบทิ้งไปเลยเหรอคะ
เหมือนเราโยนอาหารจานนั้นทิ้งไปเลยครับ และไม่มีวันที่จะกลับไปมีความรู้สึกอยากกินมันอีกเลยชั่วชีวิต นี่คือกลไกการเปลี่ยนผ่านจากความหลงไปสู่การรู้แจ้งและหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์ครับ ฟังการถอดรหัสกลไกจิตแต่ละสเต็ปแล้วมันทั้งลึกซึ้งและมีความหมายในตัวของมันเองมากๆเลยนะคะ แต่เอาจริงๆนะคะ พอฟังถึงสภาวะธรรมขั้นสูงขนาดนี้แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะ ยังไงนะครับ ก็คือสำหรับพวกเราที่ยังเป็นคนทำงานหาเช้ากินค่ำต้องตื่นเช้าไปเผชิญรถติด ต้องดูแลครอบครัวต้องประชุมงานทุกวันเนี่ยเส้นทางนี้ดูเหมือนจะเหมาะกับนักบวชที่ปลีกวิเวกอยู่ในป่าเท่านั้นหรือเปล่าคะอย่างพระภิกษุท่านอาจจะฝึกเจริญอานาปานสติดูลมหายใจ16ขั้นตอนได้เต็มที่แล้วฆราวาสอย่างพวกเราล่ะคะจะสามารถเดินบนแผนที่เดียวกันนี้ได้ไหมมีเครื่องมืออะไรให้เราใช้บ้างเอ่ยเดินได้แน่นอน100%ครับ และนี่แหละคือความอัจฉริยะของการออกแบบธรรมะประโยคเลย อาจารย์สุพิงค์อธิบายและยืนยันชัดเจนครับว่า ทางเข้าสู่แผนที่นี้อาจจะมีหลายทาง แต่จุดปลายทางมีเพียงหนึ่งเดียวครับ โล่งใจเลยค่ะแล้วของพวกเราเริ่มต้นยังไงคะ สำหรับพระภิกษุหรือผู้ที่ปลีกวิเวกปฏิบัติเนี่ยท่านอาจจะเริ่มจากการทำอานาปานสติ ตามดูลมหายใจเข้าออก16ขั้นตอนใช่ไหมครับแต่สำหรับฆราวาสผู้ครองเรือนพระพุทธองค์ก็ทรงประทานแนวทางปฏิบัติที่กลมกลืนไปกับชีวิตประจำวัน ไว้ในรูปแบบของมงคล38ประการครับ อ๋อมงคล38ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยใช่ครับ ซึ่งแค่ข้อแรกสุดของการเริ่มต้นมงคล38ก็คือการไม่คบคนผ่าน คบบัณฑิต และบูชาบุคคลที่ควรบูชาเนี่ยแหละครับ คือการสร้างสัมมาทิฏฐิ หรือปรับ GPS เบื้องต้นที่แข็งแรงที่สุดให้กับชาวบ้านธรรมดาอย่างพวกเราแล้วครับ ๆ เดี๋ยวนะคะ แพรขอทวนกลไกนี้หน่อย คือการแค่เราเลือกตัดเพื่อนที่เป็นท็อกซิกหรือการไม่คบคนผ่านเนี่ยนะ มันจะไปเทียบเท่ากับการนั่งหลับตาดูลมหายใจ และนำไปสู่การหลุดพ้นได้ยังไงคะ มันเชื่อมโยงกันด้วยกลไกของสภาพแวดล้อมทางจิตครับ ลองคิดดูนะครับ เมื่อเราไม่คบคนพาลสภาพแวดล้อมเราก็จะไม่มีคนมาชวนไปทำเรื่องเสื่อมเสีย ไม่มีใครมากรอกข้อมูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิใส่หูเรา อ๋อ พอสิ่งแวดล้อมดีกิเลสก็เข้าน้อยลง ใช่ครับ เมื่อสิ่งแวดล้อมดี การรักษาศีลในชีวิตประจำวันก็กลายเป็นเรื่องง่าย ศีลที่บริสุทธิ์ก็นำไปสู่ความสงบใจ ตามกลไกโดมิโนที่เราคุยกันตอนแรกเลยครับ โดมิโนเริ่มทำงานแล้ว และเมื่อจิตมีความสงบเป็นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มจากจุดไหน กลไกภายในมันจะไปกระตุ้นให้สติปัฏฐาน 4 หรือการตามระลึกรู้กายเวทนาจิตธรรมทำงานอย่างบริบูรณ์โดยอัตโนมัติครับ สุดยอดเลยค่ะ มันลิงก์กันหมด เมื่อสติปัฏฐาน 4 บริบูรณ์ มันก็จะไปเติมเต็มโพชฌงค์7ซึ่งเป็นองค์ประกอบของจิตเพื่อการตรัสรู้ให้เต็มเปี่ยม และท้ายที่สุดโพชฌงค์7ก็จะนำจิตก้าวเข้าสู่วิชาและวิมุตติหรือความรู้แจ้งและความหลุดพ้นเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ว้าว เส้นทางคนละสายแต่ไปบรรจบที่เดียวกัน ใช่เลยครับ ลองสังเกตดูสิครับ จุดจบของมงคล 38 ประการในข้อสุดท้ายเนี่ย คือสภาวะที่จิตก้าวล่วงโลกธรรมทั้งปวง กระทบความเปลี่ยนแปลงแล้วไม่หวั่นไหว เป็นจิตที่ไม่เศร้าโศก ปราศจากทุลี และเป็นจิตที่เกษม นั่นคือคำอธิบายสภาวะจิตของพระอรหันต์เลยนะครับ จริงด้วยค่ะ เห็นไหมครับว่าจากการเริ่มต้นง่ายๆในชีวิตประจำวัน อย่างการไม่คบคนผ่านเนี่ย แต่ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องจนกลไกจิตทำงานสมบูรณ์ ปลายทางก็ไปบรรจบที่พระนิพพานได้เหมือนกันครับ เป็นการถอดรหัสที่ทำให้เห็นภาพกว้าง ที่สวยงาม และมีเหตุผลรองรับในทุกจังหวัดก้าวเดินเลยนะคะ ธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่เอาไว้บังคับ แต่เป็นคู่มืออธิบายกลไกธรรมชาติที่ครอบคลุมและเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ ไม่ว่าเราจะยืนอยู่จุดไหนของสังคม เป็นนักบวชหรือเป็นฆราวาสก็มีประตูให้เราเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความบริสุทธิ์นี้ได้เสมอเลยค่ะ ถูกต้องครับ เป็นธรรมะที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนจริง ก่อนที่เราจะจากกันไปในการเจาะลึกครั้งนี้นะคะ แพรอยากทิ้งท้ายประเด็นให้พวกเราทุกคนได้ลองกลับไปใคร่ครวญและสำรวจตัวเองดูค่ะ ในขณะที่เรากำลังรับข้อมูลมหาศาล ขับรถไปทำงาน หรือนั่งไถฟีดโซเชียลมีเดียในแต่ละวันเนี่ย ขันธ์ห้าของเราก็กำลังเกิดดับทำงานของมันอยู่ตลอดเวลา ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะคะว่า วันนี้ตอนนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนปฏิกิริยาลูกโซ่ฝั่งที่สร้างทุกข์ยอมจำนนและเดินวนเวียนอยู่ในเขาวงกฏเดิมๆหรือว่าเรากำลังยืนอยู่บนฝั่งของการกางแผนที่กำลังสร้างศรัทธาและความบริสุทธิ์ให้กับจิตใจของพวกเราเอง ๆ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดทบทวนมากๆครับ และถ้าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าการเดินทางของจิตใจในครั้งนี้มีประโยชน์ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับการใช้ชีวิต
อยากให้ทุกคนช่วยกันกด subscribe กดไลค์และกดแชร์สิ่งดีๆนี้เพื่อส่งต่อความรู้ให้ผู้อื่นได้ร่วมถอดรหัสและพบแผนที่นำทางชีวิตไปด้วยกันนะคะ ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิป YouTube นี้ เพื่อเข้าไปฟังรายละเอียดการบรรยายฉบับสมบูรณ์ของอาจารย์สุพีทุมทอง ขอบอกเลยนะคะว่า การบรรยายคลิปเต็มนั้น มีอรรถรสน่าติดตามมากๆ และผู้ฟังยังจะได้รับความรู้เกี่ยวกับภาษาบาลีสำหรับผู้ไม่รู้ภาษาบาลีอีกด้วยค่ะ เพราะอาจารย์สุพีท่านสอนให้ดูรากศัพท์และโครงสร้างของบาลีแบบง่ายๆควบคู่ไปกับการอธิบายสภาวธรรมทำให้เราเข้าใจแก่นแท้ของคำสอนได้อย่างลึกซึ้งและมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับการเจาะลึกในครั้งนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ